เวลาเอาธรรมดาแต่ว่าเขาสั่งกระทะละห่อกระทะละ
มันออกมาเนี่ยแล้ว ฝากข้อความก็ไม่คุยหรอกกูคุยไม่เป็นสั่งอะไรหรือเปล่าเอาธรรมดาแต่ว่าใส่ถุงเราเยอะๆ ได้ครับ ครับได้แล้วใช่ไหมรถแม่ป้ายก้าเขาขายแค่3 วันเองถ้าไปวันที่18ก็ขายแล้วแต่เขาเรามีหน้าที่ไปช่วยเราไปช่วยเพราะว่ามา3 เที่ยวเจอฝน2 เที่ยวเป็นไงเพราะว่าซองมันหลุดเราบอกว่าเฮียซองมันหลุดแล้วช่างมันฐานมันบวมแล้วอ่ะตะเกียบอะไรไหมใส่ขยะหมดอ่ะ
อืมข้าวหมูแดงนี่ไม่มีต้นหอมไหมตอนนี้